พูดถึงเรื่องสภาพอากาศอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะถ้าจะมีฝนเนี่ยจะเป็นโซนตะวันออกภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ส่วนภาคอื่นๆนั้นร้อนฝนเนี่ยที่ชลบุรีค่ะเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆมีกรณีฝนตกหนักแล้วลมแรงปรากฏว่าต้นไม้ไปล้มทับบ้านคุณยายคนหนึ่งอายุ90ติดอยู่ในบ้านลูกหลานต้องช่วยพากันออกมาหนีตายเลยทีเดียวค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเจ้าของบ้านคือคุณนิพาบอกกำลังหลับกันอยู่ในบ้านเลยนอนกลางวันตอนบ่าย2ลูกสาวกับคุณแม่นี่อายุ90นอนอยู่อีกห้องตอนนั้นฝนตกหนักลูกสาวตะโกนมาบอกว่าแม่ต้นไม้ล้มทับบ้านมาช่วยกันเอาหญ้าออกจากห้องหน่อยที่สุดก็มาช่วยกันดึงคุณย่าออกจากห้องได้อย่างบุดหวิดนะคะเป็นต้นกระท้อนที่อยู่ข้างบ้านต้นเบิ่มเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นบ้านเสียหายแต่ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะส่วนที่ฉะเชิงเทราครับเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายพายุฤดูร้อนพัดเข้าไปกระหน่ำในพื้นที่นะครับเขตอำเภอแปลงยาวริมถนนสาย331ปรากฏว่าระยะทางเนี่ยประมาณ1 กิโลเมตรนะครับตั้งแต่จุดกลับรถมหานครจนถึงตลาดทุ่งสะเดาเสาไฟฟ้าล้ม17ต้นน้องไบร์ทโอ้ค่ะทีนี้เวลาล้มเนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวกับป้ายเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างอะไรอยู่แถวๆนั้นล้มกันระเนระนาดไปหมดเลยแต่ปรากฏว่าไฟฟ้ายังใช้ได้นะฮะถึงแม้จะล้ม17ต้นแต่เบื้องต้นเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ต้องตัดกระแสไฟฟ้าแรงสูงทันทีครับพร้อมทั้งประสานขอกำลังสนับสนุนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคข้างเคียงมาร่วมกันแก้ไขเหตุการณ์หนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเป็นเจ้าของร้านกาแฟสดที่อยู่ริมถนนบอกลมมันค่อยๆมานะน้องไบร์ทมันไม่ได้มาทีเดียวตุ้มเลยมาจากเบาๆแล้วค่อยๆแรงขึ้นร้านกาแฟตัวเองเนี่ยสั่นอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเสาไฟล้มไปข้างร้านกาแฟเขาเลยค่ะนี่ฮะดูโซนอีสานกันสักจังหวัด2จังหวัดนะคะที่สุรินทร์ทั้งบ้านทั้งโรงเรียนถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มได้รับความเสียหายค่ะหมู่บ้านกาพระที่ตำบลหัวงัวอำเภอสนมนะคะมีลูกเห็บด้วยและเนี่ยคุณผู้ชมหลังคาหายไปเลยนี่ไม่ใช่บ้านของเล่นนะคะบ้านคนจริงๆหลังคาหายไปเลยทั้งหลังเนี่ยค่ะนอกจากนี้โรงเรียนบ้านกาพระหลังคาโรงเรียนก็พังเสียหายไปเลยเหมือนกันแรงลมพัดพาเอาไป2ห้องเรียนได้รับผลกระทบนะคะมีเจ้าของบ้านท่านหนึ่งชื่อคุณป้าลำดวนบอกหลังคาหลุดไปเลยตอนนั้นเนี่ยอยู่กับหลานเล็กๆ2คนทำอะไรไม่ถูกตอนพายุมาตกใจมากคว้าหลานได้ก็วิ่งเข้าไปหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าพอคิดไม่ออกตอนนั้นว่าจะไปหลบกันอยู่ที่ไหนดีก็คุณผู้ชมดูสิคะจะไปหลบตรงไหนเข้าตู้เสื้อผ้าไปเลยส่วนอีกหลังหนึ่งบ้านของคุณลุงสมภารข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูนหายไปเลยครึ่งหลังค่ะส่วนที่เป็นไม้ข้างบนหายไปเลยเหลือแต่ข้างล่างที่เป็นปูนนะคะข้าวของเครื่องใช้ในบ้านไม่ต้องพูดถึงอันนี้คือที่อำเภอสนมส่วนที่อำเภอท่าตูมบ้านพลโพบ้านภูดินของตำบลกระโพก็ฝนตกลมแรงเหมือนกันค่ะเห็นว่าไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะเสียหายไปสักประมาณ10หลังมุกดาหารครับคุณผู้ชมในอำเภอดงหลวงพื้นที่ของบ้านติ้วนะครับพายุฤดูร้อนหอบลูกเห็บมาด้วยก็พัดพาความเสียหายออกไป30หลังคาเรือนดูจากภาพสิฮะเนี่ยโอ้โหก็น่าตกใจเหมือนกันนะฮะช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนะครับตอนนี้มีเจ้าหน้าที่จากเหล่ากาชาติครับโดยนายกเหล่ากาชาติลงไปมอบสิ่งของช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้าน30หลังคาเรือนนะครับในพื้นที่